ผมเชื่อว่าขั้นตอนการทดสอบเนี่ยนะครับจะเป็นที่ลุ้นระทึกนะครับกับบรรดาช่างหลายๆคนนะครับก็เอาใจช่วยนะครับในทุกคนเลยนะครับให้เราจำแนกอาการเสียออกว่าบอร์ดจ่ายไฟเสียตัวนี้เราเรียกว่าบอร์ดประมวลผลนะครับบอร์ดประมวลผลเนี่ยผมจะไม่ชอบยุ่งกับมันมากเพราะว่ามันเสียง่ายนะครับมันเสียง่ายต่อการเราจิ้มพลาดนิดเดียวเนี่ยจะทำให้งานซ่อมของเราลุกลามบานปลายครับผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็เช็คดูคร่าวๆนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คนะเดี๋ยวพาเช็คไปด้วยกันเลยมีเพื่อนๆนะครับสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเรื่องการซ่อมทีวีผมก็บอกไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าอะไรนะครับหน้างานแต่ละงานเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจซ่อมนะครับจะต้องไล่ตั้งแต่ไฟบ้านเข้ามาไฟเข้าไปมันไปไหนล่ะนะครับระบบมันนะครับมันจ่ายไปไหนล่ะนะครับจ่ายไปบทประมวลผลหรือยังจ่ายไปชุดไดหลอดภาพหรือยังนะครับตัวนี้คือชุดไดหลอดภาพนะครับชุดที่แปลงไฟ DC นะครับไฟ DC 24 โวลต์เนี่ยเป็นไฟกระแสสลับตัวนี้นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชุดอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับผมตรวจเช็คคร่าวๆแล้วนะครับมันเป็น LG 32 นิ้ว LCD เหมือนกันนะครับเหมือนกับเครื่องที่ผมซ่อมไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะครับวงจรเนี่ยนะครับทางชุดจ่ายไฟตรงนี้นะจะมีความคล้ายกับรุ่นที่ผมเคยตรวจซ่อมไปก่อนหน้านี้นะครับ IC ตัวนี้เป็น IC Standby IC ตัวนี้นะเป็น IC Standby ยังไม่ใช่ IC Driver ชุดหลักนะครับ IC Driver ชุดหลักของตัวนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าชุดเมนนะครับหม้อแปลงใหญ่หม้อแปลงชุดเมนเนี่ย IC Drive จะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ตัวนี้เป็น IC Standby นะครับไฟตัวนี้จะออกเป็นตัวแรกนะครับจะต้องเป็นไฟ Standby วงจรที่ประมวลผลเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกับ LG ที่ตรวจซ่อมไปก่อนหน้านี้เลยนะครับเห็นไหมผมถึงบอกว่าทีวีมาแต่ละรุ่นแต่ละล็อตนะครับลักษณะวงจรจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยจะต้องตามลำดับเท่านั้นนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับเราจะต้องรู้ว่าไฟชุดนี้จะต้องออกเป็นชุดแรกนะครับเราเรียกว่า IC Standby นะครับหรือไฟ Standby ตัวนี้นะ IC ตัวเดียวกันเลยนะครับ 3BR4765JZ ถ้า IC ตัวนี้เสียผมเปลี่ยนให้ได้นะครับรู้สึกผมจะเหลืออยู่ประมาณ2ตัวก่อนหน้านี้ผมซื้อมา10ตัวนะผมก็เอามาทดลองลง YouTube นี่แหละนะครับรู้สึกว่าจะทำเสียไปประมาณ5ตัวนะครับก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ2ตัวนะครับถ้าเสียผมใส่ให้ได้นะครับแล้วก็จะมี IC ชุดเมนจะอยู่ข้างล่าง IC ชุดเมนเนี่ยจะทำงานนะครับก็ต่อเมื่อมีการกดสวิตช์มานะครับมีการกดสวิตช์มา IC ชุดเมนจะทำงานพอ IC ชุดเมนทำงานปั๊บนะครับไฟตรงนี้จะออกเป็นไฟกระแสสลับผ่านบิตไดโอดเรคติฟายเป็นไฟกระแสตรง24 โวลต์เข้าชุดอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะทำไฟกระแสสลับออกมาตรงนี้เป็นไฮโวลต์นะต้องระวังนะครับตุ๊บเราได้เลยนะครับชุดนี้เวลาตรวจซ่อมเนี่ยตรวจซ่อมไม่ยากนะครับทุกอย่างมันจะไม่ยากหมดเลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ยากนะครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องเก็บชั่วโมงบินนะครับเก็บชั่วโมงบินอ่านหนังสือดูตำรานะครับตั้งใจดูคลิปดูเบอร์ชิปขยันดูขยันอ่านขยันเก็บนะเดี๋ยวทำได้นะครับจากไฟบ้านเข้ามานะครับเนี่ยไฟบ้านเข้ามาผ่านสายไลน์กับนิวตันนะครับผ่านฟิลผ่านบิตไดโอดเรคติฟายเรียงกระแสเป็นกระแสตรงนะครับเป็นไฟกระแสตรงปั๊บนะครับสแตนบายรอที่หม้อแปลงเหล่านี้นะครับตัวนี้ก็สแตนบายรอนะครับหรืออาจจะไม่รอก็ได้นะครับหรืออาจจะสแตนบายแค่มอสเฟตก็ได้สแตนบายรออาจจะรอที่ไฟสแตนบายก่อนนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะก็รอ IC ตัวนี้กระตุกนะครับ 3BR4765JZ เข้าสู่เดิมไฟแบ็คคอนเวอร์เตอร์กระตุกหม้อแปลงตุ๊ด 60,000 ครั้งต่อวิได้ไฟ5 โวลต์ออกมาตามสูตรฟีดแบ็กที่เขาต้องการนะครับ IC ตัวนี้สามารถทำกำลังสูงสุดได้มากนะครับฝั่งขาออกนะถ้าฝั่งขาออกต้องการให้ไฟออก5 โวลต์ก็จะต้องโปรแกรมกระแสนะครับผ่านออปโตเหล่านี้เพื่อดึงขาฟีดแบ็กสมมุติว่าต้องการ12 โวลต์ IC ตัวนี้ก็ทำให้ได้นะครับคุณก็ดึงขาฟีดแบ็กไป4กี่เปอร์เซ็นต์คุณต้องโปรแกรมได้ต้องโปรแกรมเป็น IC พวกนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับการทำงานเงื่อนไขซับซ้อนมีโปรแกรมควบคุม
นะครับโปรแกรมภาษา C โปรแกรมทรานซิสเตอร์นะครับควบคุมกันเองมีการ BIOS นะครับเขาทำมาเพื่อให้เราออกแบบวงจรง่ายขึ้นนะครับสมมติว่าฝั่งนี้ต้องการ Standby 12 โวลต์ IC ตัวนี้ก็ทำให้ได้ดึงขาฟีดแบ็กฉันไปสิถ้าขาฟีดแบ็กฉันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ฉันจะทำงานกี่เปอร์เซ็นต์คุณก็ไปทดลองกับหม้อแปลงตัวที่คุณจะเอามาใช้งานมันได้ตามที่คุณต้องการไหมไม่ได้คุณก็ปรับค่าตัวต้านทานลงนะครับดึงชั้นไปฉันจะเข้าสูตรกับโปรแกรมตัวนี้แหละแรงดันต้องการชั้นพอหรือยังนะครับถ้าไม่พอก็ปรับเอานะครับนี่ก็คือลักษณะคือผู้ผลิต IC เขาออกแบบมาให้เรานะครับเพื่อให้เราออกแบบง่าย IC ตัวนี้สามารถสร้างแรงดันเอาต์พุตเนี่ย15 โวลต์ก็ได้12 3 โวลต์ยังทำได้นะครับประมาณนั้นนะครับตัวนี้สแตนด์บายจะออก3 โวลต์นะครับก็เดี๋ยวเรายังไม่ต่อไฟเข้ามานะครับเราเช็คคร่าวๆก่อนเช็คว่าฟิลขาดไหมเช็คว่าชุดพวกนี้ขาดไหมนะเดี๋ยวไปเช็คด้วยกันเลยนะครับเช็คไลน์ก่อนเลยนะครับไลน์มาฟิลไหมนะครับไลน์มาฟิลขาดไหมฟิลขาดจ้านี่แหละอาการเห็นไหมฟิลขาดนะครับฟิลขาดเพราะอะไรนะครับอาจจะเกิดจากการเสื่อมสภาพนะครับจากการใช้งานนะครับมีการช็อตนะครับทางบิดไดโอดนะครับก็เป็นได้นะครับมีการช็อตทางบิดไดโอดฟิลเลยขาดตัวนี้ฟิลขาดครับนะครับตัวนี้ฟิลขาดนะเราได้1เบาะแสแล้วเห็นไหมนะครับเห็นไหมครับตัวเนี้ยถ้าชุดจ่ายไฟเสียเนี่ยซ่อมไม่ยากนะครับซ่อมไม่ยากเลยจุดที่น่ากลัวที่สุดนะครับคือบอร์ดประมวลผลของทีวีต่างหากนะครับขอให้เราทำไฟออกไปตรงเนี้ยได้3 โวลต์นะครับขั้นแรกเนี่ยเวลาเราทดสอบหรือการซ่อมไฟสูงเนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับให้ดึง disconnect พวกนี้ออกให้หมดนะครับ disconnect ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ disconnect ชุดไฟที่จะไปเลี้ยงบอร์ดประมวลผล disconnect ออกนะครับก็จะมีแค่นี้เองนะครับไฟ2 ชุดเห็นไหมชุดตรงนี้นะครับต้องดึงออกเลยนะครับดึงออกนะเวลาเราทดสอบตัวเนี้ยนะครับเราเอาไปทดสอบข้างนอกก็ได้เราทำยังไงก็ได้เราจะแต่งเติมยังไงก็ได้นะครับเราจะซ่อมด้วยวิธีไหนหรือซ่อมตามตำราหรือจะซ่อมแบบร่วนสดหรือจะซ่อมแบบไหนก็ได้แต่ยังไงก็ตามไฟสแตนด์บายให้ออก3 โวลต์ให้ได้ก่อนบอร์ดตัวนี้นะครับจะมีไฟชุดหนึ่งที่ออกมา3 โวลต์ก่อนเสมอ 3.3 โวลต์นะครับเป็นไฟสแตนด์บายถามว่าบางตัวอาจจะออก5 โวลต์ก็ได้นะครับแต่ว่าทีวีที่มีมาตรฐานเนาะมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีบอกยูเซอร์หมดเลยนะครับโอ้ยผมก็ต้องขอบคุณ LG นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับปล่อย Steelmatic ทีวีออกมาเถอะทุกรุ่นนะครับให้ช่างเขาดาวน์โหลดกันนะครับจะได้ลดโลกร้อนไปด้วยกันนะครับแล้วก็คุณก็สามารถที่จะลดโลกร้อนได้นะครับลดโลกร้อนได้คุณก็ได้คาร์บอนเครดิตไปเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ฟิลขาดนะครับนี่ถ้าฟิลไม่ขาดจะเป็นแบบนี้นะนี่ฟิลไม่ขาดตัวนี้ฟิลขาดครับได้1 เบาะแสแล้วทำไมฟิลขาด1เลยนะครับมันใช้งานหนัก2นะครับมีการช็อตไดโอดบิดช็อตฟิลก็ขาดได้นะครับ IC standby ช็อตฟิลก็ขาดได้นะครับยังไงก็ตามฟิลขาดเนี่ยถือว่าเป็นเซฟตี้ถ้าฟิลไม่ขาดเนี่ยลุกลามบานปลายแน่นอนตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีชุด PFC นะครับเป็นใช้กระแสไม่มากเนาะทำไมถึงใช้กระแสไม่มากนะครับทีวีตัวนี้นะครับกินไฟ70 วัตต์นะครับทั้งเลยทั้งหมดนะครับรวมทั้งหลอดภาพหลอดอะไรทุกอย่างเนี่ยจะกินแค่70 วัตต์นะครับถ้าฟิลตัวนี้ขาดเนี่ยอาจจะเกิดได้ว่าบิดไดโอดช็อตนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับฟิลตัวนี้ขาดแล้วใช่ไหมครับฟิลตัวนี้ขาดนะฟิลขาดนะครับจากนั้นฟิลนะครับไปที่ขาใดขาหนึ่งของบิดไดโอดเรียบร้อยไหมขมานะครับมาได้นิวตันมาได้ไหมนิวตันก็มาได้นะครับจากไลน์นะครับสามารถ rectify นะครับอะไรได้บ้างนะครับrectify บวกเหมือนบิดไดโอดจะไม่ช็อตนะครับบิดไดโอดจะไม่ช็อตนะบิดไดโอดไม่ช็อตนะครับสลับกันไม่ขึ้นนะครับสลับกันต้องไม่ขึ้นนะครับสลับกันจะต้องไม่ขึ้นตัวนี้ไม่ช็อตนะครับบิดไดโอดไม่ช็อต
เช็คที่คาปาซิเตอร์นะครับเช็คช็อตก่อนเลยนะครับแต่ก่อนที่จะเช็คช็อตอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะเคลียร์ประจุนิดนึงนะครับเพราะว่าประจุอาจจะมาจากบ้านลูกค้านะครับแล้วก็จับดูนะครับจับดูให้แน่ใจนะครับบวกลบอยู่ไหนนะครับขั้วบวกนะครับขั้วบวกก็คืออยู่ตรงนี้นะบวกจะออกจากบิตไดโอดเรคติฟายนะครับเข้าสู่ไฟแบ็กเข้าสู่ไฟกระแสตรงแล้วตรงนี้นะคราวนี้บวกช็อตลบไหมบวกไม่ช็อตลบครับนะครับบวกไม่ช็อตลบนะบวกไม่ช็อตลบนะครับวัดสลับกันสิวัดสลับกันขึ้นค่ามอสเฟตวัดสลับกัน 0.4 เนี่ยขึ้นค่ามอสเฟตนะครับตัวนี้ก็คือระบบไฟสูงไม่มีปัญหาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแกะบอร์ดตัวนี้ออกมานะครับทำการตรวจซ่อมด้านนอกนะครับใส่ฟิลเข้าไปทำการเช็คนะครับฟิลขาดตัวนี้นะฟิลขาดลายกับนิวตันถึงกันไหมนะครับบางทีลายกับนิวตันมันถึงกันฟิลก็ขาดได้นะครับเพราะว่าคาปาซิเตอร์ตัวนี้ช็อตได้นะครับถ้าเกิดคาปาซิเตอร์ตัวนี้ช็อตเนี่ยฟิลขาดได้นะครับผมเราก็มาต่อกันนะครับเมื่อสักครู่นะครับจากที่เราได้ทำการวัดคร่าวๆนะครับก็พบว่าฟิลขาดนะวัดดูฟิลครับวัดย่านไดโอดเลยเช็คการเชื่อมต่อนะครับถ้าฟิลไม่ขาดจะเป็นแบบนี้นะถ้าฟิลไม่ขาดนะครับอันนี้คือฟิลขาดนะครับจากฟิลไปไหนนะครับฟิลไปที่บิตไดโอดเรคติฟายไลน์ได้ไหมนะครับมาถึงไลน์นะครับนิวตันล่ะนิวตันก็มานะครับแสดงว่าเส้นทางตรงนี้ไม่ขาดบิตไดโอดไม่ช็อตนะครับวัดสลับกันไม่ขึ้นนะครับหลังจากที่เขาบิตไดโอดเรคติฟายจากไฟบ้านเข้ามาได้เนี่ยผ่านบิตไดโอดเนี่ยก็จะมาเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุแบบนี้นะครับเป็นกระแสตรงนะครับถ้าไม่มี PFC ก็จะอยู่ประมาณ320โวลต์แต่ถ้ามี PFC นะครับชุด PFC ทำงาน390โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับหรือ420โดยประมาณนะครับได้เลยนะครับเพราะว่า4ตัวนี้เขาใช้450โวลต์นะครับหลังจากที่เขาได้ไฟ400โวลต์หรือ300โวลต์นะครับเป็นไฟไฮโวลต์นะครับเข้าไปไหนต่อไฟไฮโวลต์ก็จะถูกกระจายไปให้ส่วนต่างๆของไฟสูงทั้งระบบนะครับเพื่อให้มีการทำงานนะครับเพื่อให้มีการคอนเวอร์เตอร์ลงเป็นไฟ3โวลต์5โวลต์นะครับตามแต่สเปคเขาที่เขาโปรแกรมไว้นะครับมาหม้อแปลงชุดเมนได้นะครับหม้อแปลงชุดสแตนด์บายล่ะหม้อแปลงชุดสแตนด์บายนะครับมาได้นะครับหม้อแปลงไม่ขาดมาที่ขาเดนของ IC Standby นะครับ IC ตัวนี้ใช้ 3BR4765JZ นะครับคล้ายๆตัว LG ที่ผมตรวจซ่อมไปก่อนหน้านี้นะเมื่อประมาณสักต้นปีนะครับต้นปีนะครับตัวนั้นเรียบร้อยไปแล้วก็ลูกค้าก็ใช้ดีนะครับใช้ดีใช้อยู่แล้วก็ใช้ต่อนะครับประมาณนั้นนะครับการเชื่อมต่อระหว่าง C ไฟสูงเนี่ยนะครับไปหาหม้อแปลงพวกนี้นะครับในบางเครื่องนะครับจะวัดไปหาหม้อแปลงชุดเมนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันถูกสวิตช์ด้วยรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าถูกสวิตช์ด้วยระบบ half bit converter นะครับมันจะไม่ไฟ400จะไม่วิ่งเข้าหม้อแปลงโดยตรงตัวนี้นะสังเกตว่าไฟ400เนี่ยวิ่งเข้าหม้อแปลงโดยตรงนะครับหม้อแปลงชุดเมนเลยนะแสดงว่าตัวนี้ถูกสวิตช์ด้วยระบบ flyback หรือระบบกระตุกหม้อแปลงหรือระบบพูหม้อแปลงลงกราวพูที่แปลว่าดึงนะครับตัวนี้ไม่มีพุชนะครับตัวนี้จะพูกระตุกหม้อแปลงคล้ายๆกับวงจรทรานซิสเตอร์ที่ผมทำไว้ให้เมื่อตั้งแต่ทรานซิสเตอร์เมื่อปีที่แล้วที่เป็นระบบกระตุกหม้อแปลงตุ๊กนะครับพอกระตุกเนี่ยก็จะเกิดการเหนี่ยวนำนะครับเป็นจังหวะนะครับเป็นพลังงานออกไปเป็นไฟ24หรืออาจจะเป็นทำลำโพงให้ดังก็ได้นะครับเป็นระบบกระตุกหม้อแปลงนะครับตัวนี้นะสังเกตว่าเนี่ยตรงนี้นะครับคือไฟไฮโวลต์นะครับวิ่งเข้าหม้อแปลงโดยตรงนะครับแล้วก็วิ่งมาที่ขาเดรนของมอสเฟตโดยตรงนะครับตรงนี้คือมอสเฟตนะครับวงจรตรงนี้นะครับวงจรฟลายแบ็กของชุดเมนนะครับเดี๋ยวผมวาดไดอะแกรมให้ดูหลังจากที่ไฟบ้านนะครับบิตไดโอดเรคติฟายนะครับเป็นไฟกระแสตรงนะครับเก็บที่ตัวเก็บประจุ300โวลต์เรียบร้อยแล้วนะยกตัวอย่างเป็นไฟ300นะครับ
เราก็เริ่มจากไฟ300นะครับ300 โวลต์ DC นะครับเสร็จปั๊บนะครับหม้อแปลงชุดเมนก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะหม้อแปลงชุดเมนตัวนี้คือหม้อแปลงสแตนด์บายนะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับหม้อแปลงชุดเมนนะปั๊บนะครับหม้อแปลงชุดเมนก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขวด secondary นะครับหม้อแปลงชุดเมนเนี่ยนะครับจะถูกสวิตช์ด้วย MOSFET นะครับลงกราวโดยตรงไหมนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ลงกราวโดยตรงนะครับดูตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ลงกราวโดยตรงนี่เราวัดได้นะครับต้องวัดย่านโอห์มปี๊บมันจะมี R field นะเวลาที่เขากระตุกเนี่ยนะครับขาซอสปกติจะไปแตะกับกราวนะครับตัวนี้คือ MOSFET นะ MOSFET ตัวเนี้ยเวลาที่เขากระตุกหม้อแปลงตัวเนี้ยนะครับเขาจะกระตุกลงกราวกระตุกลงกราวก็คือกราวก็คือขั้วลบของคาปาซิเตอร์ไฮโวลต์ตัวนี้นะครับเวลาที่เขากระตุกเนี่ยเขาจะกระตุกผ่าน R เซนตัวนี้ R เซนตัวเนี้ยมีค่ากี่โอห์มครับวัดดูครับR เซนตัวนี้มีค่า 0.4 0.3 โอห์มนะครับเพราะว่าบางทีมันถูกเคลือบมาครับเราต้องขูดนิดนึงนะครับR เซนตัวนี้มีค่า 0.3 โอห์มนะครับเป็น R เซน 0.3 โอห์มนะครับบางเครื่องก็อาจจะ R เซน 1 โอห์มนะครับก็แล้วแต่สูตรเขานะครับว่าเขาต้องการที่จะเปรียบเทียบแรงดันยังไงนะครับหัวของ R เซนตัวนี้นะครับจะแตะกับขาซอสของ MOSFET เลยนะครับก็คือ 0.0 โอห์มเห็นไหม 0.0 โอห์มแล้วก็มาปลายทางของตัวต้านทานนะครับต้านทาน 0.2 โอห์มนะครับระหว่างตัวต้านทาน 0.2 โอห์มก็มาที่คาปาซิเตอร์ขั้วลบ 0 โอห์มนะครับแสดงว่าระหว่างทางที่ MOSFET ตัวนี้จะมาถึงกราวขั้วลบเนี่ยนะครับจะมีตัวต้านทานตัวนี้ขั้นเสมอตัวต้านทานตัวนี้เปรียบเสมือนกับเซฟตี้เป็นถ้าเกิด MOSFET ตัวนี้เกิดช็อตขึ้นมาในวันใดวันหนึ่งเนี่ยตัวต้านทานตัวนี้จะระเบิดแตกไปเลยหรือขาดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวต้านทานตัวนี้สำคัญมากถ้าขาดเนี่ยไฟก็จะกระตุกไม่ครบวงจรนะครับไฟก็ไม่ออกได้ไฟไม่ออกนะครับไฟไม่ออกตรงนี้คือไฟต่ำนะเวลากระตุกมาตรงนี้จะเป็น24โวลต์นะครับชุด24เลี้ยงหลอดภาพเราก็ไปเขียนวงจรเพิ่มนะครับมันไม่ได้กระตุกลงกราวโดยตรงใช่ไหมแสดงว่ามันกระตุกผ่านตัวต้านทานลงกราวตัวต้านทานตัวนี้ก็คือ 0.2 โอห์มเห็นไหมครับแล้วใครมากระตุกนะครับใครมากระตุกก็คือเป็น IC ครับ IC main IC ชุดเมนเนี่ยนะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างตัวนี้ IC ชุดเมนเนี่ยนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อได้รับไฟเลี้ยงนะครับทำงานทันทีเมื่อได้รับไฟเลี้ยงส่ง PWM ออกมาผ่านตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานอาจจะประมาณ10 โอห์มนะครับก็แล้วแต่เขานะสมมตินะครับ IC PWM เนี่ยนะครับที่ขับชุดเมนเนี่ยจะทำงานทันทีเมื่อได้รับไฟเลี้ยงนะครับกระตุกหม้อแปลงทันทีเลยผ่าน MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET เป็น N channel วัดขาซอสไปขาเดรนนะครับซอสไปเดรนนะมีค่าตกข้อมไดโอดอยู่ไม่เสียวัดสลับกันครับวัดสลับกันไม่ขึ้นทริคได้ไหมทริคในระบบไม่ได้นะครับ MOSFET เนี่ยส่วนมากจะทริคในระบบไม่ได้เพราะว่า MOSFET ในระบบเนี่ยนะครับมันจะมีการคลายประจุเร็วนะครับเวลาเราต่อเนี่ยมันจะมีพวกคาปาซิเตอร์อะไรพวกนี้นะครับมันจะเป็นป้องกันสัญญาณรบกวนอยู่แล้วนะครับเราจะไปทริค MOSFET ในระบบเนี่ยบางทีมันทริคไม่ได้นะครับเราจะต้องสันนิษฐานเอานะครับถ้าเกิดไม่ช็อตก็คือไม่เสียตัวต้านทานไม่ขาดนะครับตัวต้านทาน R เซนไม่ขาด MOSFET ไม่ช็อตMOSFET ไม่ช็อตแล้วยังไงต่อนะครับมีอะไรให้เราไล่บ้างแล้ว IC standby ล่ะ IC standby อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย IC standby วัดเทียบกาวนะครับวัดขาเดรนเทียบกาวนะครับตัวนี้ขึ้นค่าสูงนะครับก็ไม่ได้ช็อตนะครับวัดไดโอดเรคติฟายสแตนด์บายนะครับวัดคร่าวๆครับต้องวัดคร่าวๆไดโอด
ไม่เสียนะครับวัดไดโอดเรกติฟายอีกตัวไม่เสียฟิลขาดเรามาวัดชุดเมนบ้างมีไดโอดชุดเมนนะตัวนี้เป็นไดโอดอะไรนะครับตัวนี้ก็คือวงจรสนับเบอร์นะครับสนับเบอร์หม้อแปลงนะครับไดโอดคาปาซิเตอร์ตัวต้านทานตัวนี้เป็นวงจรสนับเบอร์นะครับสนับเบอร์หม้อแปลงชุดเมนนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสนับเบอร์หม้อแปลงตัวนี้นะครับสนับเบอร์หม้อแปลงชุดเมนตัวนี้ก็เป็นสนับเบอร์หม้อแปลงชุดสแตนด์บายนะครับก็จะมีตัวต้านทานมี C มีไดโอดเห็นไหมครับตัวต้านทานตัวนี้กี่โอห์มนะครับวัดความต้านทานนะครับกี่โอห์มนะประมาณ 61K เห็นไหมครับ 61K หรือ 60,000 โอห์มนะครับโดยประมาณนะครับบางทีก็จะใช้ตัวต้านทาน 100,000 โอห์มนะครับตัวนี้รู้สึกจะใช้ประมาณ60วัดตัวนี้บ้างนะครับตัวนี้ได้กี่โอห์มตัวนี้ได้0โอห์มนะครับเป็นไปไม่ได้ตัวนี้ได้0โอห์มตัวต้านทานสนับเบอร์อะไร0โอห์มนะครับแสดงว่าชุดตรงนี้มีปัญหาแล้วครับชุดสนับเบอร์หม้อแปลงชุดเมนนะครับเดี๋ยวไปดูนะน้ำตาลดำเหลืองนะครับ100,000 โอห์มนะครับตัวนี้เป็นตัวต้านทาน100,000 โอห์มก็คือ10คูณ 10K ก็เป็น100,000ตัวนี้นะคือตัวต้านทาน100,000 โอห์มนะครับวัดดูครับได้100,000 โอห์มไหมวัดได้0โอห์มนะครับตัวต้านทานจะไม่มีทางลดค่ามีแต่ขยายค่าออกกับขาดไปเลยนะครับคราวนี้วงจรตัวนี้มันเป็นสนับเบอร์เป็นยังไงนะครับวงจรสนับเบอร์นะเขาจะมีไดโอดตัวนี้นะครับไดโอด1ตัวนะครับอาโนดนะครับคาโทดนะครับแล้วก็จะมีคาปาซิเตอร์นะครับต่อแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวต้านทานนะครับแบบนี้นะครับมีไดโอดมี C แล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้ก็คือ 100K นะครับหรือ 100,000 โอห์มนะครับเราวัดดูตรงนี้เมื่อกี้ใช่ไหมนะครับเราวัดค่อมตรงนี้ครับวัดค่อมตัวต้านทานเนี่ยมันได้0โอห์มนะครับ0โอห์มนี่หมายถึงอะไรครับปกติวัดตรงนี้จะไม่ได้0โอห์มนะครับเพราะว่าอะไรครับมันจะ0โอห์มได้ไงเพราะว่าตรงนี้มัน100,000แล้วถ้าเกิดว่ามันมาทางนี้ล่ะคนรั่วตรงนี้มันจะค่าความต้านทานเป็น0นะถ้าเกิดว่ามันมาทางนี้ในปกติเนี่ยก็จะวัดเข้าไปไม่ได้เพราะว่าอะไรครับมันมีไดโอดเห็นไหมวัดเนี่ยมันจะไม่มีท่าได้0โอห์มแน่นะครับถ้าเราวัดตรงนี้ได้0โอห์มเนี่ยนั่นหมายความว่า C ตัวนี้อาจจะช็อตนะครับถ้า C ช็อตเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะถึงกันนะครับถึงกันนะก็จะได้0โอห์มเห็นไหมครับถ้าเกิดตรงนี้ช็อตนะเห็นไหมครับก็จะได้0โอห์มแต่ถ้าตรงนี้ไม่ช็อตแสดงว่าไดโอดช็อตแน่เลยนะครับไดโอดช็อตตรงนี้ก็จะได้0โอห์มเหมือนกันเห็นไหมครับถ้าเกิดไดโอดช็อตไดโอดตรงนี้ก็จะได้0โอห์มนะครับสนับเบอร์เสียนะครับไม่ C ก็ไดโอดนะครับแล้วก็ลองเอาไดโอดออกก่อนนะครับลองเอาไดโอดออกยังช็อตอยู่ไหมถ้าช็อตอยู่ก็ C ครับเพราะว่าตัวต้านทานตัวนี้มันมีค่า100,000 โอห์มเวลาเราวัดค่อมลงไปวงจรสนับเบอร์เนี่ย100K เห็นแน่ๆแต่วัดตรงนี้ได้0โอห์มนะครับว่าตรงนี้ได้0โอห์มแสดงว่าไม่ C ก็ไดโอดตัวนี้เสียนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไดโอดออกก่อนนะครับจากนั้นก็ C ถามว่าถ้าเกิดไดโอดตัวนี้ช็อตหรือ C ช็อตเนี่ยมันเป็นสาเหตุให้ฟิลขาดไหมนะครับจำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าหม้อแปลงทำงานไม่สมบูรณ์หม้อแปลงจะกินกระแสสูงได้ถ้าฟิลไม่ขาดหม้อแปลงจะไหม้เลยนะครับเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าหม้อแปลงทำงานไม่สมบูรณ์หรือเกิดการขัดจังหวะการขัดวงจรนะครับเกิดการช็อตรั่วไหลของไฟตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะหม้อแปลงจะทำงานไม่สมบูรณ์อาจจะดึงกระแสสูงทำให้ฟิลขาดได้นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ออกก่อนนะครับไปเปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะเป็นวงจรสนับเบอร์ต้องเป็นไดโอดชนิดความถี่สูงนะครับเราก็มาต่อกันนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้อลอยตัวไดโอดนะครับไดโอดตัวนี้เป็นไดโอดสนับเบิลนะครับสนับเบิลจุดสังเกตก็คือมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับหม้อแปลงนั่นแหละนะครับหม้อแปลงก็จะมีตัวต้านทานค่าสูงนะครับ 60K 100K นะครับก็ตามแต่สเปคที่ผู้ผลิตเขาใส่ไว้นะครับแล้วก็จะมีคาปาซิเตอร์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคาปาซิเตอร์นะ
คาปาซิเตอร์เนี่ยสีฟ้าก็เป็นคาปาซิเตอร์เนี่ยตรงนี้ก็ใช่หรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีสีฟ้าหลายตัวนะครับเราจะต้องจำแนกดีๆนะครับเราจะต้องจำแนกดีๆบางอันก็อาจจะเป็นตัววาริสเตอร์ไตรลิสเตอร์นะครับเป็นNTC PTC โอ้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับพวกนี้ก็ศึกษาเพิ่มได้หลังจากที่ผมได้เอาไดโอดออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดค่อมตัวต้านทานตัวนี้นะครับค่าเนี่ยมันจะต้องได้ 100K แล้วตามสเปคตัวต้านทานนะครับเพราะว่าการวัดความต้านทานเนี่ยจะไม่สามารถทะลุ4มาได้มิเตอร์เราเนี่ย2โวลต์เองนะครับ2โวลต์นะครับมันจะไม่สามารถวิ่งทะลุ4มาได้เพราะฉะนั้นค่าที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นค่าความต้านทานโดยเฉพาะเลย 100K นะครับใช่หรือเปล่านะครับตรงนี้นะไดโอดนะครับตัวนี้นะครับไดโอดที่เราเอาออกไปนะผมลอยขาไว้นะครับเราวัดค่าความต้านทานสนัมเบอร์ดูนะครับได้ 100K ไหมความต้านทานเช็คนะครับ 100K ตรงเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นฆาตกรวงจรนี้ก็คือไดโอดสนัมเบอร์ตัวเดียวนะครับจะจบแค่นี้ไหมเดี๋ยวเราลองหาไดโอดสนัมเบอร์มาใส่ก่อนนะครับจากนั้นเราลองต่อไฟเข้ามาก็จะมีไดโอดสนัมเบอร์นะครับเดี๋ยวเราหามาใส่นะครับแล้วก็มีฟิลนะครับ15แอมป์ใส่10แอมป์ได้ไหมใส่10แอมป์ก็ได้นะครับฟิลนะครับห้ามใส่สูงเกินกว่าค่าเดิมที่เขาใส่มานะครับฟิลนี่ถือว่าเป็นเซฟตี้นะครับวงจรเนี้ยเขาจะกินแค่70วัตต์นะครับวงจรไฟพวกนี้จะกินแค่70วัตต์ทั้งหมดเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาใส่ฟิล15แอมป์มาเนี่ยนะครับเราไม่ต้องใส่15แอมป์นะครับเราใส่แค่สัก10แอมป์ก็ได้3แอมป์ก็ได้นะครับ3แอมป์ก็ได้ถ้ามันช็อตอะไรให้มันขาดไปเลยนะครับขาดไปนะดีนะครับประมาณนั้นเช็คอีกทีนะครับความต้านทานสนัมเบอร์เรียบร้อยนะ 100K ตามสเปคนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองไปหาไดโอดมาใส่ต่ออีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้คิดว่าไดโอดช็อตตัวเดียวนะครับยังมีตัวช็อตอีกตัวหนึ่งนะครับพอดีผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับนี่คาปาซิเตอร์นะครับตัวนี้นะตัวนี้คือตัวไหนนะครับตัวนี้ผมไล่ดูนะครับก็คือตัวนี้ก็คือคาปาซิเตอร์ที่อยู่หน้าขาเดรนนะครับตัวนี้นะคาปาซิเตอร์ตัวนี้ครับนี่ปั๊บคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือคาปาซิเตอร์ที่อาจจะช่วยลดสัญญาณสปายตรงนี้หรืออาจจะช่วยเร่งในการดิสชาร์จตรงนี้ให้เกิดสัญญาณโลที่ลงลึกหรืออาจจะมีการช่วยในการเก็บประจุนะครับแล้วก็มีการคืนค่านะครับอะไรแบบนั้นนะครับในเชิงลึกนะแต่ว่าตัวนี้นะครับระเบิดนะครับเขาระเบิดไปนะครับตัวนี้นะผมเพิ่งสังเกตเห็นครับนี่ตัวนี้นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ดำๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้นะครับผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับเพิ่งสังเกตเห็นนะครับแต่ว่าเขาระเบิดนะเขาไม่ได้ช็อตนะถ้าช็อตเนี่ยมันจะต้องวัดขาเดรนช็อตกราวได้แต่ว่าขาเดรนตอนนี้ปกตินะครับตัวนี้ระเบิดไปนะครับก็เลยทำให้สนัมเบอร์ช็อตนะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน2ตัวนะครับตัวนี้นะเป็นคาปาซิเตอร์นะครับต้องเปลี่ยนให้ถูกด้วยนะครับเปลี่ยนให้ถูกตัวนี้เป็นไดโอดนะครับเวลาใช้งานเวลาที่เราต่อลงไปในระบบนะจะต้องหันด้านให้ถูกด้วยนะครับด้านให้ถูกด้วยนะครับเขาก็จะมีจุดมาร์กบอกเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปทำนะครับประมาณนั้นก็มาต่อกันนะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยน MOSFET ด้วยนะครับตัวนี้นะก็จะมีฟิลนะครับแล้วก็จะมีคาปาซิเตอร์ชุดกรองสัญญาณความถี่สูงหน้าขาเดรนของตัวนี้นะครับตัวนี้ระเบิดนะครับผมไม่เสี่ยงนะครับผมก็เลยเปลี่ยน MOSFET ไปเลยนะครับตัวนี้วัดดูไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตไม่ลีกนะครับไดโอดช็อตนะเดี๋ยวเรามาวัดก่อนนะครับเริ่มจากฟิลกันเลยนะครับการวัดฟิลนะวัดฟิลง่ายๆนะครับเช็คย่านไดโอดนะครับฟิลความต้านทานต่ำมากนะครับตัวนี้ขาดนะครับขาดเรียบร้อยนะเนี่ยถ้าไม่ขาดจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยขาดเรียบร้อยนะไม่ขาดจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย
อันนี้ขาดนะครับขาดเรียบร้อยนะครับ1ตัวนะครับแล้วก็จะมีไดโอดช็อตนะครับไดโอดตัวนี้เป็นสนับเบอร์นะครับสนับเบอร์ช็อตวัดดูนะครับนี่เรียบร้อยถึงกันนะครับถึงกัน 100% เลยสลับกันก็ไม่เหลือครับนะนี่สลับกันช็อตเรียบร้อยนะครับเป็นไดโอด Fast Recovery นะครับแล้วก็จะมี C ตัวนี้นะครับเนี่ย C ตัวนี้นะ C ตัวนี้จะทำหน้าที่กรองสัญญาณความถี่นะครับหรือสัญญาณสปายที่อยู่หน้าขาเดรนของ MOSFET ตัวนี้นะครับเนี่ยลงกราวไปนะครับเวลาเขาสวิตช์เนี่ยเขาจะมีความถี่อยู่ตรงนี้นะครับความถี่แปลกปลอมนะครับความถี่สูงก็จะกรองลงกราวไปแบบนี้นะครับวงจรเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะกรองลงกราวนะครับตัวนี้ระเบิดเลยนะครับตัวนี้ระเบิดเนี่ยผมก็เปลี่ยนตัวนี้เลยตัวนี้ไม่ช็อตนะ MOSFET นะครับวัด MOSFET ครับ MOSFET ตัวเนี้ยเห็นไหมไม่ช็อตนะครับวัดสลับกันนะครับไม่ขึ้นนะครับทริกไม่ได้นะ MOSFET พวกนี้นะมันเป็น fast นะครับ fast บางทีเขาจะเป็นชนิด fast recovery นะครับ fast recovery เนี่ยมันทริกเนี่ยจะทริกไม่ได้นะครับตัวนี้นะผมเปลี่ยนใหม่นะครับไปแล้วนะ C ระเบิดนะครับเนี่ย C ตัวนี้นะ C ไม่ช็อตครับแต่ว่าระเบิดนะครับระเบิดจนขาดไปเลยนะครับตัวนี้นะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน4ตัวนะครับมาวัดในวงจรกันนะครับอย่างนี้นะครับฟิลนะครับเปลี่ยนฟิลเรียบร้อยนะครับเช็คฟิลนะครับฟิลมาบริดไดโอดนะครับบริดไดโอดผมไม่เปลี่ยนนะไม่ช็อตนะครับแล้วก็นี้วัดความต้านทานนะครับวัดความต้านทานตัวนี้นะครับความต้านทานขึ้นเรียบร้อยไหมขึ้นเรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหม51K นะครับ100K นะครับแต่บางทีวัดสลับกันนะครับวัดสลับกันมันจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางทีมันก็จะวิ่งไปด้านที่ความต้านทานต่ำตัวนี้นะครับ 100K นะครับวัดย่านไดโอดบ้างนะครับย่านไดโอดไดโอดเรียบร้อยไหมไดโอดเรียบร้อยนะครับวัดสลับกันจะต้องไม่ขึ้นไดโอดเรียบร้อยนะครับวัดสลับกันไม่ขึ้นนะครับC นะครับ C ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ C นี้ผมใช้อะไรเก่าๆนะที่ร้านเพราะว่าไซส์นี้ยังไม่ได้หามานะครับยังไม่ได้สั่งซื้อมาประเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อมานะครับชนิดที่เป็นระดับ4 นาโนนะครับประมาณ4 นาโนฟาราดนะครับตัวนี้นะ1 กิโลโวลต์นะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองทดสอบดูถ้าเกิดต่อไฟเข้ามานะครับเห็นไฟสแตนด์บาย3 โวลต์ออกที่หลังไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยวัดแค่ไฟสแตนด์บายก่อนนะถ้าเห็นออก3 โวลต์นะครับแล้วก็เอาบอร์ดตัวนี้นะครับไปเข้าทีวีเลยแล้วก็ลองเปิดทีวีดูนะครับถ้าเปิดได้ไม่ช็อตไม่ระเบิดก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับประมาณนั้นนะเราถ่วงวัดคอมฟิลไว้นะครับคอมฟิลนะครับวัดเราถ่วงคอมฟิลไว้นะเราจะต้องหามุมที่เราจะวัดไฟสแตนด์บายได้ดีตรงนี้นะครับหลอดคอมฟิลนะครับวัดจุดวัดไฟสแตนด์บายของเราก็เราจะวัดคอมไดโอดตัวนี้เลยนะครับเนี่ยหลังไดโอดนี่เป็นกราวนะครับเขารีคอเวอรี่ด้านเดียวแสดงว่าหลังไดโอดเป็นกราววัดคอมไดโอดได้เลยถ้าเห็น 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับแสดงว่ามีไฟสแตนด์บายออกแสดงว่า IC PWM ตัวเนี้ยทำงานได้เดี๋ยวเราลอง power on ดูเรามาทดสอบนะครับนี่ผมยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวจุดที่เราจะวัดนะครับก็คือตรงนี้นะครับคอมไดโอดตัวนี้ไปเลยนะครับหลังไดโอดตัวนี้เป็นกราวหน้าไดโอดเป็นขั้วบวกนะครับวัดคอมถ้าเห็นบนมิเตอร์เนี่ย 3.3 โวลต์เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ระบบทำงานได้ปกติแต่ว่าเวลาที่เราไดรฟ์นะครับเราจะทดสอบชุดที่มันเสียตรงนี้นะครับตรงสนับเบิลตรง C ที่มันระเบิดไปเนี่ยเราจะต้องเอาบอร์ดตัวนี้นะครับไปเข้าทีวีแล้วก็ลองเปิดดูนะครับมันถึงจะไดรฟ์ชุดเมนออกมาเพื่อไปเลี้ยงหลอดภาพนะครับวัดดูด้านไฟต่ำนะครับไฟต่ำไม่มีช็อตเลยนะครับผมจะวัดแค่ไฟสแตนด์บายพอนะครับคอมฟิลเรียบร้อยนะครับคอมฟิลเรียบร้อยนะเปิดไฟเข้ามานะ3 2 1หลอดไม่สว่างนะครับแสดงว่าระบบไฟสูงนะครับไม่ช็อตนะวัดคอมไดโอดตัวนี้นะครับ 3.5 นะครับเนี่ยเห็นไหมแสดงว่า IC ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนเนี่ยตัวนี้ไฟสแตนด์บายจะอยู่ประมาณ 3.5 โวลต์ตัวนี้นะ
ทำไมผมถึงวัดคอมไดโอดได้เลยนะครับเพราะว่าหลังไดโอดเนี่ยมันคือกราวนะครับกราวตัวนี้ก็จะมาแตะอยู่กับคาปาซิเตอร์ตัวนี้แหละเขาวงจรตัวนี้เขาจะคัดกรองเฉพาะประจุบวกไปนะครับส่วนประจุลบที่มันลงเหลืออยู่ตรงหม้อแปลงเนี่ยมันก็จะมาเก็บประจุอยู่ที่ตัวนี้นะครับอยู่ที่คาปาซิเตอร์เหล่านี้นะครับประจุบวกเก็บอยู่ที่คาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไฟ3โวลต์นะครับเป็นไฟ 3.5 โวลต์ทดสอบอีกทีนะ3 2 1นะครับเห็นไหมครับได้ 3.5 โวลต์นะตัวนี้นะวัดคอมไดโอดนะครับได้ 3.5 แสดงว่าไฟเนี่ยตอนนี้เรียบร้อยแล้วไฟเรียบร้อยนะครับไฟเรียบร้อยไฟเข้าระบบเรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่ทดสอบชุดไดนะครับยังไม่ทดสอบชุดไดเราจะต้องเอาตัวเนี้ยนะครับไปเข้ากับทีวีนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะผมจะเอาไปเข้าทีวีนะครับอย่าลืมคลายประจุนะครับอย่าลืมคลายประจุประจุเรียบร้อยนะครับครับเพราะว่าคลายแล้วนะว่าคลายประจุแล้วเนี่ยว่าคลายประจุแล้วเห็นไหมนะครับนี่ขนาดว่าคลายประจุแล้วนะเบี้ยเลยนะครับเห็นไหมตกใจมาเลยนะครับเวลาคลายประจุเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ยชัดเลยนะครับเดี๋ยวอยู่ไหนไม่เป็นไรนะครับขาไม่ขาดนะครับเป็นเพราะว่าเราตอนที่มันปะทุเนี่ยนะครับมันเกิดจากว่าเหมือนกับเรา disconnect สาย AC แล้วนะครับมันก็จะไม่มีประจุมาเติมเวลามันช็อตมันเสียหายเนี่ยมันก็จะแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมนะครับเวลาคลายประจุนะเนี่ยเห็นไหมก็ต้องคลายเบาๆนะครับเนี่ยคลายแบบนี้นะครับเนี่ยเอาใหม่อีกทีนะมีตัวไหนช็อตไปแล้วบ้างนะครับเอาใหม่นะเห็นไหมการคลายประจุเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับคลายประจุสำคัญมากนะครับได้เห็นภาคกีฬามันเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจอยากให้เกิดนะครับเอามาอีกทีช็อตไหม3 2 1นะครับไม่ช็อตนะวัดคอมนะครับตรงนี้เลยนะครับต้องระวังนะครับ 3.5 โอเคนะครับระบบไม่เสียหายนะครับระบบไม่เสียหายนะระบบไม่เสียหายนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเราถอดปลั๊กชุดเมนออกนะครับถอดปลั๊กชุดเมนนะครับแล้วก็เอาหลอดไฟนะครับคลายประจุนิดนึงนะครับเวลาคลายประจุเนาะนะครับจับดีๆนะครับจับขั้วลบนะครับจับขั้วลบจับบวกนะครับจับลบจับบวกตอนนี้ทำไมมันไม่มีแล้วอะแต่เมื่อกี้แบบตุ๊บเลยนะครับเมื่อกี้ตุ๊บนะครับแต่บางทีหายนะครับเป็นอย่างนี้ไปทำไมคาปาซิเตอร์ตัวนี้เขาขนานครับวัดนิดนึงนะครับวัดนิดนึงหมดหรือยังไม่หมดนะครับไม่หมดนะหรือว่าหลอดผมขาดไม่ขาดนะครับเนี่ยหลอดไม่ขาดนะครับหลอดไม่ขาดครับหลอดไม่ขาดเดี๋ยวผมคลายประจุเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมวัดตัวเก็บประจุนิดนึงนะครับ82ไมโคร2ตัวก็ได้180ไมโครนะครับวัดนิดนึงนะครับวัดนิดนึง180นะโอเคนะครับ2ตัวได้150นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ
2ตัวนี้จะต้องได้160นะครับแต่ว่าดูได้150ตัวนี้ไม่เสียนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ทีวีนะครับใส่ทีวีแล้วลองเปิดดูเลยนะครับโอเคประมาณนั้นถ้าเราใส่กับทีวีจำเป็นต้องใช้หลอดถ่วงไหมนะครับเราอาจจะใช้หลอดถ่วงตอนที่ดูไฟสวิตช์นะครับถ้าเกิดว่าเสียบเข้าไปแล้วเห็นไฟสวิตช์นะครับเห็นไฟสวิตช์ขึ้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องปลดนะครับแล้วก็ลองไดดูนะครับเพราะว่าระบบมันแยกกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันระเบิดอะไรก็มันเป็นระเบิดไฟสูงเนาะมันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับผมก็ได้ใส่บอร์ดเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็กันเหนียวด้วยการค่อมด้วยหลอดไฟนะครับระหว่างฟิลนะครับเวลาเราต่อเข้าระบบนะครับเราจะเทสเข้าระบบเนี่ยเราจะต้องป้องกันการช็อตด้วยการค่อมฟิลนะครับเมื่อเกิดการช็อตหรือดึงกระแสสูงนะครับมันจะตัดเข้าตัวนี้จะช่วยดึงกระแสให้นะครับจะทำให้ฟิลไม่ขาดไม่ระเบิดนะครับวงจรข้างในจะไม่ระเบิดจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าขั้นตอนการทดสอบเนี่ยนะครับจะเป็นที่ลุ้นระทึกนะครับกับบรรดาช่างหลายๆคนนะครับก็เอาใจช่วยนะครับในทุกคนเลยนะครับให้เราจำแนกอาการเสียออกว่าบอร์ดจ่ายไฟเสียตัวนี้เราเรียกว่าบอร์ดประมวลผลนะครับบอร์ดประมวลผลเนี่ยผมจะไม่ชอบยุ่งกับมันมากเพราะว่ามันเสียง่ายนะครับมันเสียง่ายต่อการเราจิ้มพลาดนิดเดียวเนี่ยจะทำให้งานซ่อมของเราลุกลามบานปลายนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเวลาเราตรวจซ่อมเนี่ยเราจะต้องไล่ตั้งแต่ทางไฟบ้านเข้ามาเลยนะครับไฟเข้าไหมไฟสวิตช์มีไหมไฟสแตนด์บายมีไหม 3.5 โวลต์นะครับ LG 32 นิ้ว LCD นะครับไฟสแตนด์บายจะ 3.5 โวลต์นะครับเพื่อมาเลี้ยงชุดตัวนี้ก่อนชุดประมวลผลนะครับ CPU เนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตไฟสวิตช์ให้ตัวนี้ครับคือ CPU นะ XD เนี่ยค่าย XD เนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตไฟสวิตช์ให้ถ้าเราเห็นไฟสวิตช์นะครับหรือไฟสแตนด์บายตรงรีโมทเนี่ยมีไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรสีแดงสีส้มสีอะไรก็ตามนะครับนั่นหมายความว่าตัว CPU เนี่ยนะครับทำงานสมบูรณ์แล้วนะครับคราวนี้เราก็มากดฉายภาพเนี่ยภาพเต็มจอไหมภาพครึ่งจอเนี่ยก็เกี่ยวกับ T-bar นะครับไล่ระบบไฟ T-bar นะครับก็ต้องไล่แต่ในกรณีที่เขาไม่เสียเนี่ยผมจะไม่ตรวจเลยนะครับถ้าเป็นเครื่องของลูกค้านะครับถ้าเป็นเครื่องของผมเองเนี่ยผมจะซ่าได้ถ้าเป็นเครื่องของลูกค้าเนี่ยผมต้องการให้ลูกค้าเนี่ยหวังผล 100% ก็คือผมจะไม่วัดมั่วเลยนะครับจะไม่วัดเก็บไม่วัดอะไรนะครับคือเราก็เดาได้เลยนะพวกนี้มันไม่ยากแต่ถ้าเราไปจิ้มพลาดเนี่ย IC เสียระเบิดบางทีจะทำให้งานซ่อมของเราจากที่จะได้ตังค์เร็วนะครับกลายเป็นว่าได้ตังค์ช้านะครับเรื่องความรู้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องความรู้เนี่ยผมเชื่อว่าเราค่อยๆซ่อมไปทีละเคสนะครับอย่างเครื่องนี้มาอาการที่สนับเบอร์พังนะครับแล้วก็มีตัวคาปาซิเตอร์นะครับกรองความถี่สัญญาณความถี่สูงหน้ามอสเฟตลงกลางเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้เราก็ได้ความรู้แล้วนะครับส่วนในชุดประมวลผลก็ไม่มีอะไรนะครับก็หนีไม่พ้นตัวต้านทานพวกพุทดาวหนีไม่พ้นเรกูเลเตอร์หนีไม่พ้นระบบการประมวลผลในการสั่งออนสั่งออฟนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับมาถึงขั้นตอนระทึกนะเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์เข้ามาครับ3 2 1นะครับเชื่อว่าตอนนี้นะครับทุกคนอยากจะเห็นนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะต้องระวังนิดหนึ่งครับมีภาพนะครับมีภาพนะโอเคนะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับก็ทีวีนะครับเนี่ยทีวีเขาจะมีถ้าเกิดโหมดสแตนด์บายนะครับเขาจะมีสีแดงติดนะครับถ้าเรากดเปิดเนี่ยนะครับไฟสีแดงจะหายนะครับไฟสีแดงจะหายบางทีก็จะกลายเป็นกระพริบนี่แหละคือสิ่งที่ทุกท่านต้องการเห็นนะครับก็คือขึ้นภาพเต็มจอตัวนี้ขึ้นภาพเต็มจอแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ซ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหม LG ขึ้นโลโก้3 มิติเลยแต่อันนี้กลับหัวนะเพราะว่าผมกลับหัวทีวีเนี่ย LG เนี่ยโลโก้3 มิติกลับหัวเห็นไหมครับตัวนี้เป็นจอภาพที่บอบบางมากนะตรงนี้นะครับต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งเนี่ยยังไม่มีใครที่กล้านำเข้านะครับเพราะว่ามันบอบบางไงนะครับก็ที่คลองถมมีเยอะนะครับคลองถมร้านซ่อมทีวีมีเยอะแล้วก็ร้านซ่อมทีวีเนี่ยต้องไปแจ็คพอตดูเอานะครับผมเนี่ยจะซ่อมเคส by เคสมีเพื่อนๆถามมานะครับโทรมาถามว่าพี่ที่ร้านมีอะไหล่ไหมนะครับอะไหล่ร้านผมนะครับถ้าเป็นอะไหล่คอมบอกเลยว่าจัดเต็มครบชุดอะไหล่ซ่อมคอมเนี่ยจัดเต็มครบชุด power supply RAM SSD hard disk นะครับหมึกพิมพ์เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยจัดเต็มครบชุดแต่ถ้าเป็นพวกอะไหล่ที่เป็นเครื่องซ่อมทีวี power supply ผมจะไม่ค่อยสต็อกนะครับผมจะไม่สต็อกเมนบอร์ดไม่ค่อยสต็อกอะไรผมจะสต็อกแค่คอมโพเนนต์อย่างเช่น MOSFET คาปาซิเตอร์ตัวต้านทานเนี่ยพวกนี้จะสต็อกนะครับแต่ว่าอะไรผมจะไม่ได้ขายอะไรทีวีที่เป็นเมนบอร์ดทีวี power supply ทีวีจะไม่ได้ขายผมจะซ่อมเคส by เคสจบนะครับจบค่อนข้างจะเกือบ 100% นะครับก็ประมาณสัก 90% นะครับถ้ามา10เครื่องเนี่ยส่วนมากก็จะมีไม่ได้อยู่ประมาณเครื่องหนึ่งนะครับถ้ากรณีไม่ได้เนี่ยนะครับผมจะไม่เครียดเลยนะถ้าเกิดว่าซ่อมไม่ได้เนี่ยผมจะวัดดูจนเขาเรียกว่าอะไรผมปิดนะครับปิดแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดกรณีซ่อมไม่ได้เนี่ยนะครับผมจะหาสาเหตุจนเจอว่าทำไมมันถึงไม่ได้นะครับส่วนมากเลยนะครับที่ซ่อมไม่ได้นะก็คือแผ่นจอเสียแผ่นจอเนี่ยข้างล่างเนี่ยเสียพวกทีบาร์เนี่ยนะครับแผ่นจอเสียแล้วก็ CPU เสียนะครับพวกเนี้ยนะครับก็เราจะต้องเปลี่ยน CPU นะครับจริงๆมันก็เปลี่ยนไม่ยากหรอกแต่ว่าเราจะต้องศึกษาก่อนเราจะต้องศึกษาลองผิดลองถูกเกี่ยวกับซากบอร์ดก่อนเราต้องฝึกถอดนะครับฝึกวางให้ได้นะครับเราก็เหมือนอย่างที่บอกนะเราจะไม่ทำกับเครื่องของลูกค้านะครับประมาณนั้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ตังค์แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด snubble เสียแล้วก็มีคาปาซิเตอร์อยู่หน้า MOSFET เสียนะครับใส่ให้เปลี่ยน MOSFET ไดด้วยนะครับผมเปลี่ยน MOSFET ไดให้เพราะว่าอะไรครับตัวคาปาซิเตอร์เนี่ยตัวที่เสียอยู่หน้า MOSFET เลยอยู่หน้าขาเดรนของชุดเมนเนี่ยชุดสวิตชิ่งเนี่ยมันก็คือเสี่ยงแล้วเสี่ยงต่อลีกต่อผิดปกติถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดปกติมันจะต้องไม่เสียถูกไหมนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยเป็น600โวลต์20แอมป์ตัวเดิมเนี่ย15ตัวเดิม15แอมป์650โวลต์นะครับตัวใส่ให้ใหม่เป็น600โวลต์20แอมป์พอดีผมมี MOSFET ตัวที่ซื้อมาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมทยอยลงคลิปให้นะครับไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็พยายามจะลงให้นะครับมีความต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวตัวนี้ผมไปประกอบแล้วก็ผมจะลองเปิดอยู่ประมาณ2 วันนะครับเปิดประมาณ2 วันเนี่ยก่อนส่งลูกค้านะครับก็เปลืองไฟก็ต้องยอมเพราะว่าเวลาไปลูกค้าไปใช้งานเนี่ยมันจะได้ทนยาวๆนะประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้ประโยชน์นะครับคลิปยาวนะครับคลิปยาวทุกคลิปยาวนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับใครดูก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ